สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์เจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับสำหรับการพูดคุยในครั้งนี้เรามีหัวข้อที่ค่อนข้างจะซับซ้อนแต่ว่าน่าตื่นเต้นมากๆมันคือเรื่องของรายงานวิเคราะห์เชิงลึกและการซ่อมบำรุงระบบจ่ายไฟอินเวอร์เตอร์ Sun Life 4 กิโลวัตต์ครับเป็นกรณีศึกษาความล้มเหลวของ Snubber Circuit ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้มาจากบันทึกและรายงานของวิศวกรอาวุโสและที่ปรึกษาด้านอิเล็กทรอนิกส์กำลังโดยตรงเลยครับ ใช่ค่ะ และภารกิจสำคัญของการพูดคุยในวันนี้ คือเราอยากจะชี้ให้เห็นว่าความเชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ปัญหา หรือที่วงการเรียกว่า diagnostic proficiency เนี่ยมันไม่ใช่แค่การท่องจำอาการเสียนะคะ แบบว่าเปิดคู่มือแล้วรู้ว่าต้องเปลี่ยนอะไรตัวไหน แต่มันคือศิลปะในการตีความร่องรอยทางกายภาพ ให้กลายเป็นประวัติศาสตร์ทางไฟฟ้าของแผงวงจรเลยค่ะ แกะรอยเรื่องนี้กัน ลองนึกภาพตามนะครับว่าบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ที่พังทลายอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับสถานที่เกิดเหตุที่ทิ้งร่องรอยของฆาตกรทางไฟฟ้าไว้ให้เราสืบสวนเลย ทีนี้ก่อนจะไปดูร่องรอย เราต้องเข้าใจโครงสร้างก่อน ระบบจ่ายไฟของ Sun Life 4 กิโลวัตต์ตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะคอมโบบอร์ดใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ เป็นคอมโบบอร์ดที่ใช้สถาปัตยกรรมแบบ Cascaded Power Supply หรือระบบจ่ายไฟแบบอนุกรมภาค ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ กฎทองของระบบนี้ก็คือ primary output is the secondary fuel หรือก็คือผลลัพธ์ของภาคจ่ายไฟหนึ่งคือเชื้อเพลิงของอีกภาคหนึ่งค่ะ ฮะ คล้ายๆกับการวิ่งผลัดเลยใช่ไหมครับ คือส่งไม้ต่อกันไป เป๊ะเลยค่ะ ภาคปฐมภูมิหรือไม้แรก จะรับอินพุตที่เป็นไฟ DC จากแบตเตอรี่ หน้าที่เชิงกลยุทธ์ของมัน คือแปลงแรงดันต่ำให้เป็น High Voltage Bus ที่ระดับ 150-154 โวลต์ DC โดยมีจุดตรวจวัดสำคัญคือคาปาซิเตอร์หลักค่ะ ส่วนภาคทุติยภูมิ หรือไม้ที่ 2 ก็จะรับเชื้อเพลิงจากตัวนี้แหละ ไปสร้าง Multi Rail Output พวก 13.2 โวลต์ 5 โวลต์ แล้วก็ลบ 12 โวลต์ ไปเลี้ยง IC Control ต่อไปค่ะ ซึ่งจุดตรวจวัดของภาคทุติยภูมิก็คือขา VCC ของ IC 3845ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมเห็นในบันทึกของวิศวกรอาวุโสเขาเน้นย้ำเรื่องหนึ่งไว้หนักมากเลยว่าการซ่อมต้องเริ่มจากการยืนยันแรงดัน 150-154 โวลต์ที่ภาค primary ให้ได้ก่อนเสมอ ห้ามข้ามขั้นตอนนี้เด็ดขาดทำไมถึงต้องซีเรียสขนาดนั้นครับ คือถ้าข้ามไปไล่ซ่อมภาค secondary เลยเนี่ย มันจะเกิดสภาวะ duty cycle collapse ค่ะ เพราะมันไม่มีแหล่งพลังงานต้นทางส่งมาให้ พูดง่ายๆ คือเป็นการเสียเวลาเปล่าเลยค่ะ ต้องแก้ที่ต้นน้ำก่อนเสมอ อ๋อเข้าใจแล้วครับ และตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจมากๆ เพราะรายงานบอกว่า ตัวการที่ทำให้ระบบพังมันไม่ได้มาจากข้างใน แต่มาจากภายนอกที่ลูกค้าเรียกว่า Wabda Spike ซึ่งก็คือแรงดันกระชากจากกริดไฟที่สูงถึง 440 โวลต์เลย โอ้โห แรงดันขนาดนี้อัดเข้ามา บอร์ดมันจะเป็นยังไงครับเนี่ย สภาพก็คือพังยับเยินเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาวิเคราะห์รายการตรวจสอบความเสียหาย หรือ forensic checklist กันเหมือนนักสืบเลยค่ะ จุดแรกที่เราต้องดูคือ chopper หรือตัว transformer ค่ะ ให้สังเกตเทปพันขุดลวด ปกติเทปมันจะเป็นสีเหลืองใสใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่ถ้ามันเปลี่ยนจากสีเหลืองใสกลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม หรือว่าดำไปเลยเนี่ย แปลว่าเกิด overheating อย่างรุนแรงจากการทำงานหนักค่ะ ระบบมันพยายามสู้กับแรงดันส่วนเกินแต่มันเอาไม่อยู่ อืม แล้วจุดที่ 2 ในเช็คลิสต์ล่ะครับ จุดที่ 2 คือให้ไปดูตำแหน่ง snubber diode รหัส D18 และ D19 ค่ะ ถ้าพบว่ามีรอยแตกหรือระเบิดตรงกลางตัว หรือที่เรียกว่า physical rupture นั่นคือหลักฐานชัดเจนเลยว่ามันโดน transient voltage อัดเข้าไปจนเกินค่าพังทลายหรือค่า breakdown ของมันแล้วค่ะ โอ้โห ระเบิดตรงกลางตัวเลยนะครับ แล้วมีร่องรอยอื่นอีกไหมครับที่ต้องตามหา มีอีกจุดค่ะ คือการทำ trace analysis เราต้องดูลายวงจรใต้บอร์ดบริเวณ high voltage bus หารอยไหม้ที่เกิดจากการ arc ของแรงดัน 440 โวลต์ที่กระโดดข้ามวงจรค่ะ ฟังดูเหมือนสนามรบเลยนะครับ ทีนี้เราพูดถึง snubber diode กันมาพักหนึ่งแล้ว ผมว่าเราต้องมาเจาะลึกความลับของ snubber circuit หรือวงจร RDC กันหน่อย ซึ่งมันประกอบด้วย resistor 15 กิโลโอห์ม diode แล้วก็ capacitor สิ่งที่น่าทึ่งในจุดนี้ก็คือ วงจร snubber ไม่ได้มีหน้าที่แค่ให้กระแสไหลผ่านนะคะแต่มันคือมือสังหารที่คอยทำหน้าที่ Q spike เพื่อปกป้อง MOSFET จากปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ค่ะ ก็ผมอธิบายเรื่องฟิสิกส์ตรงนี้นิดนึงครับสำหรับผู้ที่สนใจ คือตามกฎของเลนส์เนี่ยในสภาวะปกติเวลาที่ MOSFET อยู่ในสถานะ off state
สนามแม่เหล็กในช็อปเปอร์จะยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว แล้วมันจะเกิดการกลับขั้วแรงดันหรือ polarity reversal ทันที คล้ายๆเราดึงหนังยางแล้วปล่อยมือ มันก็ดีดกลับอย่างแรง ใช่ค่ะ ซึ่งในสภาวะปกติ วงจร RDC จะเป็นตัวรับแรงดีดกลับนี้ ดึงแรงดันกลับขั้วไปสลายทิ้งผ่านตัวต้านทาน 15 กิโลโอห์มทำให้ MOSFET ปลอดภัยค่ะ แต่สภาวะวิกฤตที่ทำให้ระบบล้มเหลว มันคือตอนที่ snubber diode ขาดใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ พอไดโอดขาด มันจะเข้าสู่ทฤษฎีการรวมแรงดันเชิงปริมาตร หรือ Series Volumetric Addition ค่ะ คือช็อปเปอร์จะกลายร่างเป็นแบตเตอรี่ที่ต่ออนุกรมเข้าไปในระบบทันที หมายความว่าแรงดันกลับขั้ว150 โวลต์ จะไปบวกเพิ่มกับแรงดันบัสอีก 150 โวลต์ กลายเป็น 300 โวลต์พีคเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ 300 โวลต์พีคเลย พลังงานระดับนี้จะกระแทกกลับไปที่ MOSFET เต็มๆ แม้ว่าตัว MOSFET บางรุ่นจะทนแรงดันนี้ได้ แต่ความร้อนที่สะสมจากสไปซ์ซ้ำๆในทุกรอบการสวิตชิ่งมันจะเผาทำลายช็อปเปอร์จนระบบล้มเหลวไปในที่สุดค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะ ในเมื่อเรารู้สาเหตุทางฟิสิกส์ที่ซับซ้อนขนาดนี้แล้ว แต่รายงานกลับมีเรื่องหักมุมเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงด้วยนะครับ คือความผิดพลาดจากตัวบุคคล หรือ human error ที่บางครั้งมันร้ายกาจกว่าความผิดพลาดทางระบบไฟฟ้าเสียอีก เป็นเรื่องจริงที่เจอได้บ่อยบนโต๊ะซ่อมเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่อง precision placement หรือการวางตำแหน่งอุปกรณ์ผิดพลาด ในกรณีศึกษานี้มีการสลับตำแหน่งอุปกรณ์ที่หน้าตาคล้ายกันบริเวณวงจร biasing รอบ IC 3845 ค่ะ เดี๋ยวนะครับ แค่สลับตัวอุปกรณ์หน้าตาเหมือนกัน มันส่งผลรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับเขาเอาตัวไหนสลับกับตัวไหนครับ ช่างเขาเอา Zener Diode 12 โวลต์ไปสลับตำแหน่งกับทรานซิสเตอร์ T4 ซึ่งเป็นชนิด NPN ค่ะ พอมันสลับกัน อาการที่พบคือ เวลาวัดแรงดัน VCC ที่ขา 7 จะได้แค่ 4.9 โวลต์เท่านั้นค่ะ ซึ่งต่ำกว่าค่ามาตรฐานที่ควรจะเป็น 17-18 โวลต์ไปเยอะเลย แล้วทำไมมันถึงดึงแรงดันตกลงไปขนาดนั้นครับ สาเหตุเชิงลึกก็คือการจัด bias ของอุปกรณ์ 2 ตัวเนี้ยมันมีเงื่อนไขทางไฟฟ้าต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ พอใส่ผิดตัว วงจร regulator ก็เลยไม่สามารถดึงแรงดันหรือ pull up ขึ้นไปถึงระดับ start up threshold ของตัว IC ได้ค่ะ อ๋อ พอ IC ไม่ทำงานระบบก็ล่มเลย ซึ่งจริงๆ แล้ว IC 3845เนี่ย การทำงานของมันละเอียดอ่อนมากนะครับ ขาแต่ละขามีหน้าที่สำคัญทั้งนั้น อย่างขา 1 ก็ทำ compensation ขา 4 กำหนด switching frequency ขา 8 ก็มีแรงดันอ้างอิง 5.0 โวลต์ ใช่ค่ะ ทุกขาทำงานประสานกันหมด ถ้าขา 7 ซึ่งเป็นไฟเลี้ยงได้ไฟไม่พอ ระบบทั้งหมดย่อมไม่สามารถเริ่มต้นทำงานได้เลยค่ะ นี่คือผลกระทบที่ใหญ่มากจาก human error เล็ก ทีนี้พอวิศวกรเขาแก้ปัญหาเปลี่ยนช็อปเปอร์วางอุปกรณ์ถูกตำแหน่งแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญมากในการก้าวขึ้นเป็นปรมาจารย์ช่าง ก็คือการทดสอบหรือ testing protocol ใช่ไหมครับ ๆ แน่นอนค่ะ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนอะไหล่แล้วจบ ต้องวัดค่าให้ได้ตามมาตรฐานวิศวกรรมเป๊ะๆ ขา 7 ต้องอยู่ที่ 17.9 โวลต์ เอาพุทหลักต้องได้ 13.2 โวลต์ แล้วก็ไฟเลี้ยงส่วนควบคุมต้องอยู่ที่ลบ 12 โวลต์ และ 5 โวลต์ค่ะ คลาดเคลื่อนไม่ได้เลย มีโปรทิปหรือเคล็ดลับสำคัญจากรายงานด้วยนะครับ คือถ้าเราวัดแรงดันเอาพุตแล้วพบว่ามันสูงเกินไปแค่ 2-3 โวลต์เนี่ย ต้องรีบจูนวงจรฟีดแบ็กทันทีเลยนะครับ เพื่อรักษาชีวิตของบอร์ดขับสัญญาณ หรือ 3525 บอร์ด ซึ่งเป็นจุดอ่อนของอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้เลย เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า อะไรคือความแตกต่างระหว่างช่างซ่อมทั่วไป กับช่างระดับมืออาชีพค่ะ ช่างทั่วไปหรือ pass swapper มักจะคอยแต่เปลี่ยนอะไหล่ตามอาการเสีย พอเห็นระเบิดก็เปลี่ยนตัวใหม่ โดยไม่ได้หาสาเหตุที่แท้จริง อืม เปลี่ยนไปเดี๋ยวก็พังอีกใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่ปรมาจารย์ช่างจะเน้นการทำ research and investigation คือทำความเข้าใจอุปกรณ์เชิงลึก เป้าหมายไม่ใช่แค่ทำให้อินเวอร์เตอร์เปิดติดชั่วคราว แต่ต้องมั่นใจว่ามันจะทนทานต่อสไปค์ในอนาคตได้จริงๆค่ะ เป็นมุมมองที่เฉียบขาดมากครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้สอนให้เรารู้ว่าท่ามกลางกระแสข้อมูลหรืออาการเสียที่ถาโถมเข้ามาแบบโอเวอร์โหลดการแก้ปัญหาที่แท้จริง ต้องเริ่มจากการหารากเหง้าของปัญหาให้เจอ และทำความเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ ไม่ใช่แก้แค่ปลายเหตุครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ การเข้าใจวงจรภูมิคุ้มกันอย่าง snubber ถือเป็นหัวใจสำคัญเลย จริงครับ และก่อนจะจากกันไป ผมมีมุมมองหนึ่งอยากทิ้งท้ายให้ไปคิดต่อยอดกันครับ เราได้เห็นแล้วว่า snubber circuit เป็นเหมือนระบบภูมิคุ้มกันของแผงวงจร ที่คอยทำลายแรงดันส่วนเกิน แต่น่าคิดต่อไปนะครับว่า
ในโลกปัจจุบันที่โครงข่ายไฟฟ้า หรือกริดบางพื้นที่มันไร้ความเสถียรอย่างรุนแรง การพยายามออกแบบวงจรภายในให้ป้องกันตัวเองอย่างสุดกำลังแบบนี้ มันจะเป็นทางออกที่ยั่งยืนจริงๆหรือครับ หรือว่าแท้จริงแล้ว สถาปัตยกรรมทางไฟฟ้าเหล่านี้กำลังต่อสู้กับสงครามที่ไม่มีวันชนะ หากโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานภายนอก ยังคงผันผวนและไม่สามารถควบคุมได้ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ก็คงต้องลากันก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ